คุณกำลังพบกับปัญหาเปิดประตูยากอยู่ใช่หรือไม่ไม่เอานะครับปัญญาอ่อนนะวันนี้สวัสดีนะครับเพื่อนๆเหยียบกึ่ง G-Force นะครับวันนี้เราอยู่กับ Tesla โมเดล Y แต่ไม่ใช่โมเดล Y ธรรมดานะครับเพราะเป็นโมเดล Y เห็นแล้วก็นึกว่า Y แต่จริงๆมันคือโมเดล YL นะครับเป็นโมเดล Y ตัวใหม่นะครับที่เป็น Long Wheelbase แล้วก็มี6ที่นั่งด้วยกันนะครับวันนี้เป็นรถคันแรกที่เราได้ทำกันนะครับอยากจะทำให้เพื่อนๆดูอันนี้เป็นครั้งแรกจริงๆนะครับที่เราจะได้รื้อกันกับโมเดล YL เราก็จะมีอัปเกรดนะครับในเรื่องของฝากระโปรงหน้าให้เป็นไฟฟ้านะครับด้านประตูที่เรารู้สึกว่าเปิดยากแต่สำหรับผมว่าผมเริ่มชินนะแต่จริงๆมันก็จะมีความลำบากแล้วเวลาเรามือไม้ถือของกันมือซ้ายมือขวามืออะไรที่มันไม่ถนัดนะครับมันอาจจะแบบมีจังหวะที่รู้สึกว่าจริงๆผมว่าด้ามเปิดแบบที่มันเป็นแบบฟิสิกอลมันอาจจะดูง่ายกว่านี้นะครับอันนี้มันเนี่ยบางท่าเรามือซ้ายมือขวามันก็จะมีความแบบความเก้ๆกังๆเวลาเปิดหากว่าไม่ชินนะครับเราก็จะมาเปลี่ยนด้ามอันนี้นะครับให้กลายเป็นด้ามที่เป็นอัตโนมัตินะครับทำให้เราเวลาเราเดินเข้ามารถเราเป็นแค่กดปุ่มนะครับด้ามมันก็จะอ้าออกมารับเราเพื่อให้เราดึงประตูเปิดได้นะครับบวกกับประตูที่บางครั้งก็เข้าบ้างไม่เข้าบ้างนะครับที่อาจจะต้องกลายเป็นประตูดูดนะครับแต่วันนี้เราจะเปลี่ยนกันแต่มากกว่าเรื่องนั้นครับอาจจะเป็นรีวิวพูดคร่าวๆให้เพื่อนๆฟังแล้วกันเพื่อนๆอาจจะเคยดูคลิปโมเดล Y Juniper ที่เคยทำแบบนี้แล้วนะครับแต่วันนี้เป็นโมเดล YL นะครับเราอยากเห็นเหมือนกันว่าภายในประตูภายในโครงสร้างสตรัคเจอร์ต่างๆเนี่ยภายในฝากระโปรงหน้ามีอะไรแตกต่างจากโมเดล Y รุ่นก่อนๆหรือเปล่าเดี๋ยววันนี้เรามาทำให้ดูกันดีกว่านะครับว่าเราจะอัปเกรดขึ้นมาแล้วมันจะดีกว่าเดิมขนาดไหนแล้วก็เวลาที่เราเปิดปิดเนี่ยใช้งานสะดวกไหมเป็นยังไงเพราะสำหรับเพื่อนๆที่รู้จักเราแล้วใช้โมเดล Y หรือใช้โมเดล 3 มาก่อนหน้านี้รู้อยู่แล้วนะครับนี่คือเรื่อง Standard เรื่องฟังก์ชัน Standard ของ Tesla นะครับแต่ว่าบนโมเดล YL สำหรับใครที่เพิ่งซื้อเพิ่งรับรถแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยชิ้นพวกเนี้ยข้างในมันเป็นยังไงวะอยากดูเฉพาะว่ารถรุ่นกูอ่ะก็กูซื้อ YL กูอยากเห็นข้างใน YL กูไม่ได้อยากเห็น YJ นะเดี๋ยวมาลื้อกันดีกว่าว่า YL ตัวนี้ข้างในเป็นยังไงบ้างไปดูกันครับมาเริ่มจากเหมือนเดิมเป๊ะเลยมาทำฝากระโปรงหน้ากันก่อนนะครับมานี่อันนี้ลดต้นทุนมาตั้งแต่ Y Juniper นะไม่ใช่ YL ก่อนนั่นเนี่ยฝาตรงนี้จะมีสวิตช์นะครับสวิตช์ปุ่มหนึ่งเพื่อนๆอาจจะบอกว่าเฮ้ยมันคือสวิตช์เหรอวะมองเข้าไปแล้วมันก็จะเป็นไฟส่องสว่างในฝากระโปรงหน้านะครับแต่อันเนี้ยคือถูกตัดออกไปแล้วตอนนี้ก็จะไม่มีไฟปุ่มนี้แล้วนะครับก็กลายเป็นฝาพลาสติกธรรมดามาพร้อมกับหูลากรถเฮ้ยนี่มันเป็นคลิปรีวิวรถแล้วไม่ใช่อันนี้เปลี่ยนตัวนี่ตัวใหม่รุ่นใหม่นี่ไม่เหมือนเดิมกระติกน้ำไม่เหมือนเดิมคอมแอร์ไม่เหมือนเดิมที่เหลือยังเหมือนเดิมอันนี้ก็เป็นภายในนะครับแบบแรกที่เปิดมาส่วนที่มันต่างจากโมเดล Y รุ่นก่อนๆนะครับก็คือเท่าที่เราแบบเปิดมาปุ๊บเห็นเลยนะครับก็คือเป็น Super Manifold เนี่ยเป็นตัวใหม่หมดแล้วนะครับแล้วก็มีช่องแอร์ตรงนี้ที่อากาศเข้านี่ก็หน้าตาเชฟเปลี่ยนไปแต่ตรงนี้ดูโบโล่งๆดูเหมือนมีอะไรหายไปสักอย่างหนึ่งนะครับแต่อันนี้คือถ้าให้ดูกันคร่าวๆรวมๆนะครับนี่คือสายไฟเดิมจากโรงงานที่เขาประกอบมานะครับเดี๋ยวเราจะใส่ชุดฝากระโปรงหน้าขึ้นไปนะครับ before กับ after รับรองว่าดูไม่ออกว่าสายไฟที่เพิ่มมามันอยู่ตรงไหนนะครับเนียนแน่นอนในฝากระโปรงนะครับนี่คือที่เราเห็นแวบๆแรกๆเลยเนี่ยก็จะเป็นเบ้าโชคนะเบ้าโชคเนี่ยเราเห็นเลยว่ามันทำมาไม่เหมือนเดิมนะครับเชฟของสามเหลี่ยมน็อตที่ยึดขึ้นมาเนี่ยมันคนละเชฟกันนะครับแปลว่าเหล็กทั้งหมดที่เป็นแชสซีเนี่ยที่ถูกปั๊มขึ้นมาเพื่อเป็น YL เนี่ยก็จะเป็นสำหรับ YL นะมันไม่ได้แชร์พาร์ทกันกับ Y ธรรมดาผมว่านี่คือเปลี่ยนกันเลยแบบใช้ไม่ได้โชคก็ใส่กันไม่ได้นะครับแต่ถ้าเป็น Neotech เนี่ยผมว่ายังได้อยู่นะเพราะว่า Neotech ณปัจจุบันยังเป็นรุ่นที่ใส่กับเบ้าเดิมนะครับคือเราสามารถเอาเบ้านี้ไปใส่ Neotech แล้วก็ยังสามารถทำใส่โมเดล YL ได้นะครับเนี่ยยังมีจุดดีเทลเล็กๆน้อยๆที่เรามองเข้ามาแล้วเห็นว่ามันต่างกันก็คือบริเวณน็อตยึดหัวโชคอะรุ่นเก่าเนี่ยจะมีรูทางระบายน้ำให้แบบกันน้ำขังให้น็อตไม่เป็นสนิมเนี่ยรูอาจจะเล็กๆอันนี้รูเบิ่มเลยครับ3ตัวชัดๆเลยโอ้ยเนี่ยทำงานเขาบอกให้ใช้หัวบ้างนี่ไงใช้หัวดันฝากระโปรงอยู่นี่คือโชคฝากระโปรงนะครับนี่ของเดิมก็จะไม่ใช่ไฟฟ้านะครับมันก็จะเป็นโชคหน้าตาธรรมดาที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยนะครับของใหม่ก็คือเราเปลี่ยนให้ตัวเนี้ยเสร็จยังวะหัวเมื่อยคอแล้วมันจะเปลี่ยนให้มันเป็นไฟฟ้านะครับต่อพ่วงขึ้นมาซึ่งตัวเขาเองเนี่ย
ไฟฟ้าที่เลี้ยงจากตัวเขาเนี่ยเลี้ยงมาจากแบตเตอรี่ลูกเล็กนะครับซึ่งมันไม่ได้เกี่ยวกับแบตเตอรี่ลูกใหญ่ของตัวรถที่เราใช้พลังงานในการขับเคลื่อนมันคนละส่วนกันเนาะซึ่งเรามาต่อตรงนี้เวลารถหลับรถดับทุกอย่างไปเนี่ยโอ้สบายคอรถดับรถหลับไปเนี่ยมันก็จะไม่ได้มากินไฟไม่ได้มีอะไรไปยุ่งกับระบบรถมันนะครับมันไม่ได้ไปกวนสายแคนไม่ได้ยุ่งอะไรเลยมันแค่ทำงานด้วยการมีมอเตอร์ตัวหนึ่งมีกล่องรับสัญญาณตัวหนึ่งมีไฟเลี้ยงซึ่งไฟตัวเนี้ยมาบอกว่าเวลารถเรากดเปิดปุ๊บเฮ้ยมอเตอร์ไปเปิดแล้วนะเราปล่อยให้โชคทำงานดันฝากระโปรงขึ้นปิดลงมาปุ๊บพอมันถึงตำแหน่งที่มันแตะปุ๊บมีเซ็นเซอร์1ตัวรู้ว่าอันนี้คือฝากระโปรงลงมาปิดแล้วดูดลงไปซะมันก็ดูดลงไปมีแค่นี้นะครับกลัววารันตีไหมถ้ากลัววารันตีผมพูดจริงนะครับอย่าแต่งรถครับมันแต่งรถไม่ได้จริงๆนะถ้ากลัววารันตีครับคือคนแต่งรถส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยหมายเรื่องวารันตีแต่ถามว่ามันขาดถึงแบตเตอรี่รถใหญ่คุณเสียไหมมันไม่เกี่ยวนะครับรถมันไม่ได้เสียมันใช้งานได้ปกติ in case รถของชิ้นนี้มีปัญหาฝากระโปรงมีปัญหาคืออะไรครับมันก็กลับมาที่ผมเพราะผมก็จะรับผิดชอบในส่วนที่ผมทำทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นกล่องมันเสียหรือว่าจะเป็นโชคไฟฟ้ามันเสียนะผมก็มีอะไรเปลี่ยนให้ตลอดนะมีสลิงขาดผมก็เปลี่ยนสลิงให้ตลอดนะถึงแม้ว่าใช้มาแล้วตั้งแต่คันแรกเกิน3 ปีก็ยังเปลี่ยนฟรีอยู่เลยเพราะว่าทำรถไม่ใช่ทำที่ไหนก็ได้ต้อง G-Force ทำต่อโชคใหม่เข้าไปแทนที่ด้วยโชคเดิมนะครับแทนที่โชคเดิมด้วยไฟฟ้าก็จะมีสายไฟมาเนี่ยซึ่งเราก็ต้องไปต่อรวมกันเก็บให้เรียบร้อยฝากระโปรงหน้านะครับในกรณีฉุกเฉินที่แพรเดี๋ยวคุณเก็บเองครับในกรณีฉุกเฉินที่ผมไม่รู้ศูนย์ตอนที่สอนอย่างนะตอนผมรับรถเขาไม่สอนนะครับอันนี้เป็นเส้นที่เราเอามารัดเนี่ยอันนี้เป็นสลิงนะครับซึ่งเอาไว้ดึงฝาในกรณีฉุกเฉินที่ระบบไฟฟ้ามันขัดข้องแล้วเราไม่สามารถเปิดได้นะครับถามว่าหรือกรณีแบตหมดกรณีอะไรอย่างเงี้ยเนาะมันสามารถดึงได้ซึ่งจริงๆเนี่ยเพื่อนๆจะเห็นสายไฟสีแดงดำของเดิมอันนี้เป็นของที่โรงงานให้มานะครับเวลาที่สมมติว่ารถมันแบตหมดแล้วเรามีของมีค่าหรือมีของอะไรที่อยู่ในฝากระโปรงแล้วเราอยากจะเอาออกไม่ได้นะครับให้เราเอาเปิดตรงนี้เนาะเรากดที่ประมาณ2 นาฬิกาบ่าย 2กดอันนี้ดึงออกมาได้พอดึงออกมาเสร็จเอาสีแดงสีดำเนี่ยไปจิ้มแบตเตอรี่นะครับขั้วบวกขั้วลบกดปุ๊บฝากระโปรงมันก็จะเด้งปึ้งออกมานะแต่กรณีที่เป็นโชคที่ใส่รถที่ใส่ฝากระโปรงหน้าไฟฟ้านะครับตัวนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันกับอีกเคสหนึ่งถ้าหากว่ากรมันค้างหรือมันมีอะไรมีปัญหาเนี่ยเราเอาตัวล็อกเนี่ยที่เราเอาสลิงเส้นนี้ครับมาล็อกไว้เนี่ยซึ่งเราสามารถกดใบ2เนี่ยดึงออกมาได้เหมือนกันนะครับแล้วก็จับสลิงเส้นเนี่ยกระตุก1 ทีเพื่อให้ฝากระโปรงหน้าเปิดในกรณีฉุกเฉินนะในกรณีที่อยู่มันใช้ไม่ได้นะครับซึ่งทุกอย่างพวกนี้เราก็จะรัดเป็นมาตรฐานของเราให้แบบเดียวกันกับที่ Tesla เขาประกอบมาแล้วมีปลั๊กเนาะของเราก็จะมีสลิงเอาไว้ดึงในเคส Emergency ได้ก็เก็บให้เรียบร้อยอันนี้เวลาใส่เนี่ยคือเราก็2 นาฬิกาตรงนี้เข้าแล้วก็กดแค่นี้นะครับเวลาเราจะเอาออกนะครับก็กดตรงนี้ปึ๊บแล้วเราก็หยิบออกอันนี้เป็นเคสที่ผมว่าสูตรหน้าสอนนะครับอันนี้เป็นเรื่องดีแล้วก็กดเข้าไปนะครับมันจะมีเหลี่ยมมันอยู่นะครับเนี่ยกดเข้าไปปึ๊บสวยเหมือนเดิมนี่นะครับตัวเวลากล่องที่เราเอามาไฟมาเลี้ยงเนี่ยมันก็จะมีฟิลส์คอมอยู่นะครับซึ่งหากว่ามันช็อตอะไรเนี่ยมันก็จะเป็นที่ฟิลตัวเนี้ยขาดนะครับมันก็จะไม่ได้เป็นผมมันไม่ใส่มา800 คันผมว่าเนี่ยจะมีไม่ใช่800 คันที่ใส่ฝากระโปรง800 ชุดแต่ว่ามันไม่เคยมีปัญหาแบบพังจนเปิดแล้วทำให้รถมันมีปัญหาชิ้นนี้ไม่เคยแม้แต่ชิ้นเดียวไม่เคยเลยครับยังดึงไม่ออกเลยปัญหาที่พบบ่อยที่สุดของฝากระโปรงเนี่ยเพื่อนๆก็จะบอกว่าเฮียมึงขายของไม่พูดปัญหาเลยไม่อยากพูดไม่เพราะเลยขายของมีแต่เรื่องดีๆไม่มีเรื่องไม่ดีมั้งเหรอมีนะครับฝากระโปรงก็จะมีปัญหาที่ผมกับพี่หมูจะบอกลูกค้าทุกคนนะครับสิ่งที่พี่จะเจอก็คือเวลาฝากระโปรงมันปิดลงไปแล้วสมมติใช้ไปสักปี2 ปีถ้าหากว่าใครใช้บ่อยๆมันจะกลายเป็นมันดูดไม่ลงนะครับเพราะมันดูดไม่ลงเพราะว่าสลิงที่มันเอาไปเป็นมอเตอร์ที่เขามีสลิงตัวเนี้ยดึงฝากระโปรงลงไปเนี่ยมันโดนดึงบ่อยๆดึงมันขาดพอสลิงมันขาดมันกลายเป็นฝากระโปรงปิดออกมาปุ๊บปึ้งหยุดแล้วมันก็ไม่ดูดนะครับไม่ดูดก็รบกวนสลับเวลาเดินมาด้านหน้ารถแล้วก็กดลง1 ทีแค่นั้นเองนะครับแล้วก็โทรมาหาพี่หมูพี่กึ่งครับสลิงฝากระโปรงหน้าผมขาดแค่นั้นนะครับผมก็จะ
เปลี่ยนใหม่ให้นะครับผมมีสต็อกมีอะไรนะครับถ้า worst case นะเคลมของกับหมูกับกึ่งนะ worst case ที่สุดคือของหมดรอแป๊บหนึ่งของมีผมก็จะเรียกเข้ามาแล้วก็มาเปลี่ยนให้นะครับ free of charge ตลอดเวลาอันนี้คือปัญหาของฝากระโปรงเพื่อนๆจะเจอกันแค่นี้นะครับใช้ไฟเรียบร้อยหมดแล้วนะครับมาเช็คทุกอย่างปลั๊กเสียบครบหมดนะครับตามปลั๊กก็พันเทปพันเสียบไฟล็อกไว้เรียบร้อยโอเคเนียนเหมือนเคยเลยนะครับแล้วเราก็จะมาประกอบทุกอย่างกลับเข้าที่เดิมกันครับมาขอหน่อยมาต่อกันที่ด้ามตะปูนะครับของที่ไปที่ไหนก็มีแต่รับผิดชอบดีๆมีที่เดียว พูดแล้วก็ตลกตัวเองเอาจริงๆนะครับเอาจริงๆคือผมอะอยู่มานานแล้วเนาะ30 กว่าปีไม่ใช่แค่นั้นอายุกูผมว่าผมทำเทสลามานานแบบนานระดับหนึ่งแล้วตั้งแต่เทสลาเริ่มมีรถเข้ามาในประเทศไทยนะครับตั้งแต่เริ่มทำตลาดมาเราก็จะเห็นร้านต่างๆมากมายเกิดขึ้นนะครับรวมทั้งผมด้วยเนาะแล้วเราก็จะเห็นร้านต่างๆมากมายที่ล้มหายตายจากไปบ้างนะครับหรือได้ยินจากปากลูกค้าเวลาที่มาหาบ้างว่าเราเคยไปทำที่นั่นที่นี่ที่นู่นที่นี่ผมไม่เอ่ยชื่อแล้วกันเนาะแต่ว่าเขาก็จะบอกว่าเขาไม่รับผิดชอบผมแล้วเขาทิ้งผมแล้วผมติดต่อกลับไปอีกทีเขาบอกว่าประกันมันหมดแล้วถึงแม้ว่าปีกว่าก็บอกว่าหมดแล้วไม่รับประกันแล้วไม่มีอะไรแล้วอะไรก็แล้วแต่นะครับคือผมอยู่กับพี่หมูมาเราก็จะเห็นพวกนี้ผ่านมาเยอะมากๆแล้วก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยแน่นเฮ้ยมันทำไมเขาถึงขายของแล้วถึงไม่รับผิดชอบลูกค้าเนาะผมคุยกับพี่หมูว่าถ้าพี่ซื้อรถคันหนึ่งพี่ไว้ใจให้ G-Force ทำพี่ไว้ใจให้ G-Force ดูแลตราบใดที่พี่ยังขับรถคันนี้อยู่แล้วไม่ขายรถคันนี้ไปมืออื่นผมก็รับประกันของแบบเนี้ยไปเรื่อยๆครับผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันเล็กน้อยมากอ่ะมันเล็กน้อยมากกับการที่แบบเฮ้ยเสียของมันเสียแต่พี่ไว้ใจผมอะแต่ของมันเสียมันผิดที่ของหรือผิดที่ผมครับของมันห่วยถูกปะของมันมีโอกาสที่มันจะเจอดีเฟกต์อะมันของเครื่องใช้ไฟฟ้าเหมือนมึงแกะกล่อง Apple มาแล้วเฮียเจอ Apple ห่วยอะคือมันเจอมันมีโอกาสเจอแต่พอเจอเสร็จปุ๊บเรารับผิดชอบหรือเปล่าคือเรื่องของเรื่องคือเรารับผิดชอบหมดไม่เคยอีดอ่อนไม่เคยบ่ายเบี่ยงไม่เคยแม้กระทั่งแบบบางคันที่อยู่ต่างจังหวัดถูกไหมครับแล้วก็แบบเฮ้ยเรารู้สึกว่าเขามาไกลอ่ะคันนี้อ่ะพี่คนเนี้ยเจอดีเฟกต์หลายรอบแล้วอ่ะด้ามประตูเขาแบบเจอดีเฟกต์หลายรอบเดี๋ยวไม่อ้าบ้างเดี๋ยวประตูมีปัญหาบ้างคุยกับพี่หมูเฮ้ยยอมเสียเวลานัดเขานะเปลี่ยนชุดใหม่ไปถามได้ผมรู้ว่าลูกค้าผมอะ100 คนเล่นโซเชียลน้อยมากเป็นผู้ใหญ่ทั้งนั้นนะครับซึ่งเขาไม่ค่อยเล่นโซเชียลแต่เขาจะรู้เลยว่าถ้าของมีปัญหาหลายรอบเข้ามาที่ผมหลายรอบแก้ไม่จบสักทีใช่ไหมเปลี่ยนชุดใหม่แม่งเลยด้ามประตูพูดหยาบไปแล้วอารมณ์ขึ้นด้ามประตูเสียแม่งอะเสียอยู่นั่นเดี๋ยวหน้าซ้ายหน้าขวาหน้าหลังหน้าซ้ายไม่จบสักทีใช่ไหมเปลี่ยนยกชุดเปลี่ยนชุดใหม่สายไฟลื้อทิ้งเปลี่ยนใหม่หมดไม่คิดตังค์สักบาทไม่เคยคิดตังค์สักบาทที่ไหนทำถูกเชิญครับเชิญเลยครับ1 ปี2 ปีปีครึ่งมีปัญหาแล้วครับพี่ครับผมทำมาโน่นนี่หมดประกันแล้วครับจบคุณซื้อชุดใหม่เชิญเอาเลยครับเนี่ยแล้วทุกคันถามว่าทำไมหลังๆเราทำงานเร็วขึ้นเอาจริงคือผมอยู่มาเนาะก็มีคนช่วยผมทำผมไม่ได้ทำคนเดียว 100% นะครับคือ 100% 4 บานผมทำได้ครับแต่ก็เทคไทม์นะซึ่งเราก็เทรนทุกคนที่ทำขึ้นมาด้วยการปลั๊กเปิร์กทุกอย่างเนี่ยเราก็จะไม่เคยกระชากนะครับไขควงหัวแบนตัวเล็กอะไรที่เราพอจะขยับได้บิดมันได้โดยที่ทำยังไงให้เราไม่ต้องไปออกแรงดึงให้เขี้ยวพวกเนี้ยให้เขี้ยวพวกนี้มันหักอ่ะเราจะไม่ทำให้มันหักนะเราอยากให้เขี้ยวพวกนี้อยู่เหมือนเดิมเพราะเราประกอบกลับเข้าไปมันจะได้เหมือนเดิมหมดนะครับมันจะได้แน่นเหมือนเดิมเราก็ยังคงทำแบบนี้อยู่นะครับถึงแม้ว่าเราทำมาแบบไม่รู้กี่คันคือมันแทบจะหลับหูหลับตาทำได้หมดแล้วอะเทสลาชึบเหมือนเดิมเป๊ะ100%นี่คือทุกอย่างเหมือน Model Y Juniper แบบ exactly 100%ยังหาข้อแตกต่างไม่เจอเหมือนเป๊ะเลยฮะนี้ที่แผงประตูนะครับทั้ง4 บานมีเหมือนกันนะครับเรื่องที่
อันนี้เป็นเรื่องที่ศูนย์เทสลาบอกแต่ผมเชื่อว่าบางคนได้รับรถตื่นเต้นนั่งเล่นจออยู่แล้วอาจจะไม่ได้ฟังนะอันนี้คือเวลาที่เรา Emergency มีข่าวฉุกเฉินว่ารถเทสลาลงดับเดิบอะไรแล้วกดปุ่มตัวเนี้ยแล้วประตูไม่เปิดแล้วลงรถไม่ได้นะครับจริงๆคือเขามีอีกหนึ่งจุดเนาะมันอยู่ข้างล่างตรงนี้นะครับจะเป็นรูปดึงประตูสมัยก่อนไม่มีรูปดึงประตูตอนนี้มีรูปประตูแล้วก็คือเราดึงตัวเนี้ยดึงขึ้นนะครับผมอยากให้เห็นเพราะว่าตอนนี้เราเลื่อนมาแล้วจังหวะที่เราดึงนี่ข้างในเป็นอย่างนี้ครับนี่ผมดึงนะปึ๊บเปิดผ้าขึ้นมาพอดึงปุ๊บเนี่ยนี่อันนี้คือมือผมดึงอยู่นะมันก็จะมาดึงสลักเส้นนี้นะครับเพื่อให้ประตูมันเปิดออกได้แมนนวลนะครับไม่ว่าในกรณีไหนก็แล้วแต่ถ้าตกใจฉุกเฉินรถอุบัติเหตุเปิดไม่ออกคือเราดึงตัวนี้นะเพื่อให้สลิงมันมาดึงประตูแล้วเราก็ยังสามารถออกจากรถได้ตามปกติเป็นเหมือนกันทั้ง4 บานนะครับวิธีเปิดที่เป็นแมนนวลแบบนี้นะครับอันนี้คือเฉพาะประตูคู่หน้านะครับประตูคู่หลังอยู่อีกจุดหนึ่งผมพาไปดูครับถ้าเรากระตุกออกเนาะเขี้ยวพวกเนี้ยเขี้ยวข้างในมันก็จะหักนะครับเพราะฉะนั้นผมก็จะเอาไขควงเข้าไปพลาสติกมันขึ้นนิดนึงให้มันหลวมแล้วเราค่อยดึงออกเนี่ยอยู่เหมือนเดิมสวยเนี่ยไม่หักเลยอย่างพวกเนี้ยคือเอามือกำสายไฟแบบนี้กระตุกก็หลุดครับแต่ว่าไม่เคยทำเกิดมาไม่เคยทำท่านั้นเลยเราก็จะเอาอะไรมางัดที่ฐานมันถูกไหมแล้วก็พลิกขึ้นเนี่ยมันก็ใช้ได้เหมือนเดิมสายไฟก็ไม่ช้ำนะครับนี่นะครับอันนี้เข็ดมาตั้งแต่รถเจน1นะครับเจน1ก็คือเรือล็อตลำแรกๆที่มาไทยนะถ้าเราไม่งัดอันนี้ดีๆตามจุดที่มันเป็น3จุดเนี่ยดึงออกมาหน่อยปุ๊บสมัยก่อนรุ่นแรกๆกิบตัวนี้จะเป็นสีขาวนะครับซึ่งเปราะและกรอบมากนะครับแต่ล็อตหลังๆมาเนี่ยจะเป็นสีส้มแบบนี้ทั้งหมดซึ่งมันเหนียวกว่ามากนะแต่เราก็ยังงัดแบบเดิมเพื่อให้มันไม่หลุดแล้วนะก็สารภาพครับว่ามันเคยหลุดครับมันหลุดจริงๆฮะในวันที่เราไม่รู้ว่ามุมมันคือต้องออกแรงตรงไหนวะต้องทำยังไงถึงจะลดไม่ช้ำวะอะไรเงี้ยทุกวันนี้คือมันแบบเข้าใจแล้วมันกลายเป็นแบบอยู่ในสมองเราแล้วว่า1 2 3 4 5 6เราต้องทำอะไรกันบ้างนะครับผ้าแผ่นหนึ่งครับผ้าผืนหนึ่งไม่ใช่ผ้าแผ่นหนึ่งอันนี้ของเดิมนะครับอันนี้ด้ามใหม่นะครับก็จะเป็นด้ามที่มีมอเตอร์ไฟฟ้านะครับคือในตลาดมันมีหลากหลายรุ่นหลากหลายตัวมากคือเต็มไปหมดเลยจะบอกว่าไร้สายก็มีเต็มไปหมดเลยมีสายก็มีเต็มไปหมดเลยหน้าตามันไม่เหมือนกันอันนี้คือเราก็อยู่กับ Tesla มาพักหนึ่งนะครับเราก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยโลกนี้แหละที่มันน่าจะทนที่สุดแล้วนะครับเพราะว่าเราเคยทั้งเพื่อนๆอาจจะรู้จักแบรนด์หลายๆแบรนด์ที่เขาเอาเข้ามาทำตลาดเนาะซึ่งเราก็เคยพยายามลองสั่งแบรนด์นะครับซึ่งสั่งแบรนด์มาสรุปว่าบางทีก็มาแล้วหน้าตาเหมือนกันบ้างหน้าตาไม่เหมือนกันบ้างเดี๋ยวก็เปลี่ยนรุ่นเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่คือเราก็เลยจับใจความได้ว่าจริงๆแล้วแบรนด์มันคือการเปลี่ยนกล่องมันคือคนจีนที่ไปสั่งโรงงานนู้นโรงงานนี้มานะครับแล้วก็มาเปลี่ยนกล่องใส่ยี่ห้อตัวเองขายนะนั่นแปลว่าอะไรแปลว่าซื้อของแบรนด์แปลว่าได้ของไม่นิ่งได้ของไม่ได้ของในเวอร์ชั่นที่ผมคิดว่ามันโอเคเสมอไปมันโคตรจะแรนดอมเลยด้วยตามนิสัยคนจีนเนาะเพราะฉะนั้นเราก็เลยเลือกที่จะเป็นไปสั่งมาแบบสเปซิฟิกนะครับซึ่งเราจะระบุว่าไม่เราจะเอาสเปคนี้เราจะเอาของแบบนี้นะครับเราก็เลยจะได้ของแบบนี้มาใช้นะครับที่เราคิดว่ามันดีที่สุดแล้วแหละแต่แน่นอนสุดท้ายนะครับมันคืออุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้านะครับมันมีมอเตอร์เข้ามาเกี่ยวข้องสุดท้ายมันมีโอกาสเสียครับบางคนอาจจะแบบปีหนึ่ง2 ปีไม่เสียเลยก็มีครับหรืออาจจะแบบใส่ไป5 วันเสียก็มีครับเพราะสุดท้ายมันคือดีเฟกต์มันมีเจอบ้างครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคือมีอะไรก็บอกนะครับผมก็เปลี่ยนใหม่ให้มีอะไรเก็บสายไฟแป๊บเสียบปลั๊กเสร็จแล้วเรียบร้อยเนี่ยเรื่องบันเทิงของคนทำงานแบบผมก็คือติดฟิล์มครับคันนี้แล้วฟิล์มด้านมาเนี่ยผมต้องมานั่งเหลาขยับติดฟิล์ม
เช็คกิฟดีๆเดี๋ยวกิฟหักตัวประตูดูดนะมันก็จะเอาสลิงเนี่ยกลับมาเกี่ยวเข้ากับที่เดิมครับของกร Emergency ที่เมื่อกี้เราดึงเพราะฉะนั้นมันก็ยังสามารถดึงเปิดแบบฉุกเฉินได้เหมือนเดิมนะไฟดูดีๆเอาลงข้างล่างปึ๊บโอเคเรียบร้อยบ้านหลังนะครับเรามาอยู่ที่ประตูหลังอันนี้ฉุกเฉินไม่มีแล้วตรงนี้ไม่มีให้ดึงนะครับอันนี้เป็นข้อที่ผมว่าแย่นะจริงๆควรจะปรับปรุงนะมันควรจะมีได้ทั้งหน้าข้างหลังควรจะง่ายอันนี้ข้างหลังคนนั่งข้างหลังต้องทำยังไงครับต้องมาล้วงนี่อยู่ในนี้นะครับบริเวณที่เราเก็บของที่เราใส่ขวดของใส่ขวดน้ำใส่อะไรเนี่ยเราเปิดออกมาปุ๊บมีรูเกี่ยวเปิดฝาออกมาเราจะเจอรูโบนะครับคืออันนี้คือผมยกแผงประตูออกมาเนาะเราเปิดฝาอันนี้ออกมาปุ๊บเราจะเจอเส้นนี้ครับนี่เราจะเจอเส้นนี้ครับเราถึงจะเอามือล้วงแล้วดึงเส้นนี้ออกนะเพื่อเป็น emergency exit เวลาระบบไฟฟ้ามันไม่ทำงานซึ่งอันนี้ผมว่ายากเกินไปสำหรับเหตุการณ์ฉุกเฉินนะแต่สลิงเส้นใหม่นะครับของประตูดูดนะครับก็ยังมีห่วงนี้ให้เหมือนเดิมนะครับเราคล้องกับที่เดิมคือมันสามารถออกมาดึงได้เหมือนเดิมเลยนะครับแต่ผมว่ามันยากไปหน่อยกดเข้าหาตัวแล้วพี่แพรเดี๋ยวลองแขวนยังไม่ต้องกดแล้วลองปิดประตูเช็คดูก่อนครับสีนี้เลยฮะเรียบร้อยสวยสุดเปลี่ยนได้นะครับมันเป็น RGBW นะครับเปลี่ยนสีได้หมดเลยมันก็จะเป็นแค่ลิ่มนะครับเสียบเข้าไปเป็นแบบพลาสติกนะให้เพื่อนๆนึกภาพมันจะเป็นพลาสติกที่สอดเข้าไปตรงขอบหลังคาของเดิมนะครับแล้วก็เดินสายไฟมาก็แค่เลาะบริเวณเสาข้างหลังเนี่ยเสา4ด้านหลังเลาะมาปุ๊บแล้วก็จะเจอมีปลั๊กมาให้นะครับไม่ได้ตัดไม่ได้ต่อไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับแค่ถอดปลั๊กของเดิมนะครับเสียบตัวนี้เข้าไปแล้วก็ไปเสียบค่อมกันกับตำแหน่งที่เป็นจุดไฟจุดบุหรี่12โวลต์ด้านหลังนะครับมันก็จะมาพร้อมกับฟิลอีกเช่นกันนะครับคือถ้ามีปัญหามีอะไรเสียมันก็จะมาขาดที่ฟิลนะครับเพราะฉะนั้นมันไม่มีอ่ะถ้ารถถามว่าสายม่านประกันขาดไหมก็แปลว่าเสียบที่จุดบุหรี่ก็คือประกันขาดแล้ววันรถบ้าบอไม่เกี่ยวใส่ได้นะครับมันไม่มีอะไรเลยเนี่ยเราก็จะแค่รื้อด้านข้างมาเสียบปลั๊กเข้าไปก็เป็นอันเสร็จสมบูรณ์นะครับกับม่านแล้วเราก็เอาเข้ากิ๊บเรียบร้อยเก็บยางให้เรียบร้อยนะครับเราก็จะเอายางเก็บเข้าขอบเดิมทั้งหมดนะครับบีบให้เรียบร้อยม่านนะครับก็จะเป็นสีผ้าสีเดียวกับหลังคานะครับคือมันดูแล้วมันเหมือนกับออกโรงงานมาจากของ Tesla ยังไงอย่างนั้นนะครับก็จะเป็นที่ผมเอามาเนาะเท่าที่ผมเทสมาผมว่าอันเนี้ยงานเรียบร้อยดูดีผ้าดีทนเจอปัญหาน้อยถ้าคุณติดม่านกับผมแล้วเจอเสียนั่นคือคุณอภิมหาโชคดีกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะครับผมก็จะเอามาเป็นแค่ปุ่มเดียวนะผมไม่ชอบ2ปุ่มเพราะผมรู้สึกว่าผมว่าถ้าผมเป็นคนขับรถแล้วมีลูกแล้วมีเด็กข้างหลังแล้วมี2ปุ่มแล้วมันนั่งกันเปิดปิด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 โหพังอันนั้นอ่ะผมว่าพังนะเพราะฉะนั้นก็จะเป็นการมีปุ่มเดียวที่ด้านหน้าที่คนขับนะให้คนขับเป็นการกดเพื่อปิดหรือกดเพื่อเปิดนะครับกับอีกอย่างหนึ่งคือเราสามารถใช้คำสั่งเสียงได้นะครับก็จะเป็นภาษาอังกฤษพูดสำเนียงบ้านๆไม่ต้องโกอินเตอร์นะครับแค่ close sunshade ม่านมันก็ปิดนะครับ stop moving หยุดนะครับ open sunshade
นี่แค่นี้นะครับอาจจะมีบ้างเอาจริงๆเพราะว่ามันเป็นเสียงเรานะบางทีเสียงมันไม่เข้าหรือเสียงเราสำเนียงมันไม่ได้แต่จริงๆเขาไม่ได้ขอสำเนียงนะคืออันเนี้ยเท่าที่ใช้มาเวิร์กสุดนะครับไม่ต้องมีใครมาตอบเราแบบให้นี้เฮาปิดม่านคือไม่มีมันเงียบนะครับผมพยายามทำให้ทุกอย่างมันดูแบบพรีเมียมลักชัวรี่และดูดีให้สมกับ Tesla แค่พูดว่า close sunshade ไม่ต้องมีใครตอบแบบให้มันปิดเลยแค่นั้นนะแค่เนี้ยคือถามว่าเอาปุ่มไปทำไมไม่จำเป็นเลยเด็กใครนั่งข้างหลังนั่งอยู่ข้างหลังสุดเนี่ยจะ Open Sunshade Close Sunshade ก็นั่งอยู่ตรงนี้พูดก็ได้นึกออกปะมันไม่ได้จำเป็นนะเพราะฉะนั้นมันก็จะดูคลีนกว่าหลังคาก็จะไม่มีปุ่มไม่มีไฟไม่มีอะไรก็จะดูแบบเนี่ยเกลี้ยงใช้งานได้เนี่ยเสร็จแล้วเรียบร้อยเฮ้ยชอบจังเลย YL มีตรงนี้ให้นั่งด้วยแล้วนะครับประตูกระจกทุกอย่างเราก็เก็บเรียบร้อยนะครับเรื่องที่เราให้ความสำคัญเวลาทำงานก็คือเวลาที่เราประกอบกับแล้วทำยังไงให้รถมันเหมือนเราไม่เคยเลยนะนั่นก็คือแคปกระจกช่วงเนี้ยพวกที่แบบเสา A เสา B อะไรก็แล้วแต่ที่มันประกบกันนะช่องว่างช่องไฟของมันมันต้องมากลับมาแล้วประกอบกับให้มันทุกอย่างได้เหมือนเดิมนะแล้วก็จากด้ามประตูที่เราเปิดกันยากๆมันก็จะกลายเป็นแค่กดนะครับแล้วเราก็สามารถดึงแล้วเวลาประตูปิดนะครับก็จะกลายเป็นประตูดูดเนียนกิฟเลยคือประตูดูดมีหลายโรงงานมากแบบไม่รู้จะเยอะไปไหนครับอันนี้ผมว่าน่าจะทนที่สุดแล้วกับเสียงปิดประตูดูยุโรปที่สุดแล้วบางคนเราฟีลกันนะครับคือปิดแรงก็ได้บางคนแบบผมมีเด็กเล็กครับประตูดูดผมรู้สึกว่าใช้ไปแล้วเดี๋ยวมันต้องถนอมไหมจริงๆไม่ต้องถนอมนะครับคือเอาเลยครับเต็มที่เสียแล้วให้บอกนะครับบอกมาเดี๋ยวเปลี่ยนให้นะครับก็มาแล้วก็ประตูดูดนะก็จะเป็นเวอร์ชั่นที่มีเนี่ยมันไม่ดูดนะครับนิ้วผมเข้าไปมันก็ไม่ดูดนะครับคือมันมีกันหนีบสุดยอดเลยว่ะฝากระโปรงหน้านะครับก็จะเป็นอะไรที่ถ้าสมมติเรามีอาหารหรือมีของกินที่มันมีกลิ่นเนาะเราอาจจะไม่ได้รู้สึกว่าอยากเอาของกินที่มีกลิ่นเข้ามาในรถนะครับเราก็จะใช้ฝากระโปรงหน้าในการเก็บนะครับผมไม่แนะนำของที่เป็นเช่นอิเล็กทรอนิกส์นะผมว่ามันมีความร้อนของมอเตอร์ค่อนข้างร้อนนะเวลาเราเปิดฝากระโปรงหน้ามาเราสามารถทั้งเปิดทั้งปิดเนี่ยจากในรถตรงนี้ก็ได้นะครับกดทีนึงเปิดกดทีนึงปิดนะครับแต่แอนิเมชันมันจะไม่ได้ตามเหมือนฝากระโปรงหลังที่เวลาเราเปิดปิดแล้วซอฟต์แวร์เขาเขียนมาให้มันค่อยๆเปิดค่อยๆปิดนะครับมันก็จะกลายเป็นคำสั่งเขียนว่าเปิดทั้งคู่นะครับแต่ว่ากดทีนึงคือเปิดกดอีกทีนึงก็คือปิดนะครับหรือมันก็จะสามารถกดที่บริเวณฝากระโปรงก็ได้สมมุติเราเดินถือของมาถูกไหมเพื่อนๆปึ๊บอันนี้ปิดประตูไปก่อนเราถือของมาเราวางของทุกอย่างเสร็จใช่ไหมครับมันไม่จำเป็นที่เราจะต้องไปกดที่หน้าจอนะครับเราดึงแบบนี้ก็ปิดได้เหมือนกันถ้ามีอะไรมาชนมันก็เด้งขึ้นเซฟนะครับเรียบร้อยเนียนสำหรับเพื่อนๆที่ขับ Tesla Model Y นะครับไม่ว่าจะเป็น Y ตัวเก่า Y Legacy นะ Y Juniper หรือเป็น YL นะครับชุดพวกนี้มีทั้งหมดนะครับสำหรับ Tesla นะครับมียันไปถึง Model X ที่เคยทำไปลองไปดูคลิปเก่าๆกันได้นะครับก็ทุกอย่างติดตั้งผมทำไปแล้วน่าจะ800กว่าคันผมคิดว่า800กว่าคันจริงๆนะผมไม่ได้ขี้โม้ด้วยนะมันเกิดจาก appointment ตัวเลขที่เรานัดที่เราเคยทำที่มี Tesla ผ่านมือเราเพราะฉะนั้นการติดตั้งทุกอย่างมันก็เป็นความเคยชินที่เรารู้อยู่แล้วว่าเราต้องระวังตรงไหนเราทำยังไงให้กระจกมันไม่ขบเราทำยังไงให้ปิดประตูแล้วกระจกมันต้องไม่โดนนู่นนี่นั่นนะมันต้องระวังตรงไหนเรารู้เราต้องเทคแคร์ตรงไหนเราเข้าใจมันเราเข้าใจวิธีการรื้อเพราะฉะนั้นการที่มาทำรถมันก็จะ1รถมันช้ำน้อยมาก2สิ่งที่ผมบอกได้คือผมไม่เชื่อว่าร้านไหนในไทยรับประกันลูกค้าดีเท่าผมกับพี่หมูเพราะว่าทำรถไม่ใช่ทำที่ไหนก็ได้ต้อง G-Force ทุกวันเนี้ยผ่านมานานผมเชื่อว่าผมก็จะมีทุกวันนี้ผมจะพูดเพื่อนๆดูในคลิปนี้ผมจะพูดว่าลูกค้าเคยทำรถกับผมเมื่อ3ปีที่แล้วผมก็ยังดูแลผ่านปีหน้าประโยคที่ผมพูดก็จะกลายเป็นผมผ่านไปแล้ว4ปีผมก็ยังดูแลทำไมครับมันเสียได้เพื่อนๆด้ามมันเป็นพลาสติกตากรถจอดรถตากแดดมันมีกรอบมันมีเสียมันมีโอเคจังหวะดึงแรงว่ะหูเล่นกล้ามาไว้วันนี้กูอยากเราออกแรงเยอะปักหักมันเป็นไปได้ครับที่มันกรอบแต่แบบกรอบแตกเสียไม่ดูดอะไรก็แล้วแต่มาผมเปลี่ยนให้ตลอดสำหรับ Tesla Model Y L ถ้าเป็นโชคช่วงล่างชุดอื่นนะครับเดี๋ยวเราติดตามกันผมคิดว่าผมน่าจะจับ Neotech ยัดขึ้นมารีวาลโมได้แล้วลองเทสได้ให้ฟีลลิ่งมันดีๆกับ YL เป็นยังไงแต่จะขออนุญาตครับขออนุญาตไปลองขับรถเดิมก่อนของเดิมอาจจะดีก็ได้แล้วพบกันใหม่คลิปหน้ามีอะไรพูดคุยกันในคอมเมนต์สวัสดีครับ